พร้อมเดินทางฮัลโหลฮัลโหลทุกคนเรากำลังจะไปอเมริกาการจะเดินทางไปต่างประเทศในช่วงโควิดตอนนี้เราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะขึ้นมาแล้วฉันต้องชิมให้ครบทุกเมนูของเชฟเอียนตอนนี้ผมว่าเอาเหอะอย่าโพสิทีฟก็พอทุกคนเรากำลังจะไปอเมริกาก็ทริปนี้เป็นทริปที่แบบพูดตรงๆว่าก็ยังค่อนข้างงงกับมันอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยเราจะไปอเมริกานะเพราะว่าแบบก็คือเพิ่งคุยกันกับพี่มิ้นประมาณแบบไม่กี่วันเปลี่ยนเลนเหรอใส่เลนส์วายไหนดิฟังขึ้นป่ะฟังขึ้นไปใส่เลนส์วายได้ยังไงอ่ะนี่ไงมันเป็นมาโครได้ด้วยถ้าถอดด้านวงอยากได้สั่งฟังที่ไหนอะสั่งให้หน่อยดิเอาใช่ป่ะให้ไกด์สั่งเอากำลังทำอะไรกันอยู่คะเราจะไปไหนคะอเมริกาไงเราจะไปกันนานแค่ไหนคะรอบนี้รู้ว่ายังไม่มีตั๋วกลับใช่ไหมคะพี่กลับได้เปล่าไม่กลับแล้วกลับอีกทีก็ธันวาเลย นี่คือคิดจริงใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังเลือกที่พักกันอยู่ซื้อยังไงได้อีกกี่วันอีก5 วันเราจะไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีที่พักเลยค่ะก็เดี๋ยวคอยติดตามนะคะว่าทริปนี้จะออกมาเป็นยังไง คือเรามีเวลาเตรียมตัวกันน้อยมากไม่ถึง2 อาทิตย์ทุกคนแล้วตอนนี้นะคะก็อีกประมาณ 4-5 วันเราก็จะเดินทางละก็ตอนนี้รีบพยายามจะจัดการทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยอยู่ก็นี่จะเป็นทริปที่เป็นหนึ่งในการเดินทางที่ค่อนข้างนานครั้งหนึ่งของเพชรเลยเพราะว่าเราจะต้องไปประมาณเดือนกว่าๆถึงไม่รู้ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันว่าจะกลับเมื่อไหร่เรามาดูกันว่าถ้าสมมติว่าจะเดินทางในช่วงนี้เราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะวันนี้ที่เพจถ่ายคลิปนะก็คือเราตัดสินใจว่าจะไปนิวยอร์กอะค่ะซึ่งนิวยอร์กตอนเนี้ยเขาไม่ได้รีควายว่าเราจะต้องไปถึงแล้วกักตัวแล้วก็คนที่ยังไม่ทำวัคซีนก็เข้าได้เหมือนกันก็ถ้าตัดสินใจที่จะเดินทางแล้วนะคะเราก็จะต้องเตรียมมากกว่าในช่วงปกติอย่างเพจชอบขับรถเราก็จะต้องทำบัตรใบขับขี่แบบนานาชาตินะคะเป็น international driving license ด้วยแต่ว่าถ้าในช่วงนี้อันนี้บอกเลยว่าถ้าใครจะไปทำเราจะต้องจองผ่านแอปชื่อ DLT Smart Q นะคะเพื่อที่จะจองคิวแล้วก็ไปทำบัตรแล้วก็เตรียมประกันเดินทางนะอันนี้สำคัญมากเพชรได้ใช้จะบอกว่าแบบเราไม่รู้หรอกว่าเดินทางแต่ละครั้งจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่จะบอกว่าเพชรได้ใช้ประกันได้เคลมประกันมาหลายรอบแล้วก็คือไม่พลาดที่จะทำประกันเดินทางเลยแล้วก็มีพวกเรื่องบัตรเครดิตเรื่องเงินสดต่างๆนะคะและส่วนที่เราจะต้องเตรียมเพิ่มเติมในสถานการณ์ช่วงนี้นะคะก็เราจะต้องดูว่า destination ที่เราจะไปเขา require อะไรบ้างหรือเปล่าอย่างเราเลือกที่จะไปนิวยอร์กนะคะช่วงนี้เขาไม่ได้ require อะไรมากก็คือนักท่องเที่ยวเปิดรับปกติเข้าได้นะคะแล้วก็ไม่ต้องกักตัวด้วยไม่ทำวัคซีนก็เข้าได้แต่ว่าเราก็ต้องระวังตัวเองเป็นพิเศษอยู่ดีนะคะเอกสารที่ต้องเตรียมก็จะมีfit to file นะคะเป็นเอกสารที่ตรวจ3 วันก่อนเดินทางก็คืออย่างมากนะ3 วัน2 วัน1 วันเนี่ยได้แต่4 วันนี้ก็ไม่ได้นะคะก็คือ72 ชั่วโมงก่อนเดินทางอาจจะพูดแล้วงงนะนั่นแหละก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลต้องตรวจว่าผลโควิดเราเป็นลบถึงจะเดินทางได้นะคะแล้วก็ที่อเมริกาเขาก็จะมีเอกสารของCDC ให้เราเซ็นยินยอมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราไม่ได้เป็นโควิดจริงๆหรือถ้าเราเป็นโควิดแล้วเราต้องหายมาอย่างน้อย3 เดือนนะคะเขาก็จะมีช้อยส์ให้เราติ๊กแล้วก็ไปนิวยอร์กเนี่ยเขาก็จะมีhealth form ให้เรากรอกออนไลน์ด้วยเมื่อเราได้ข้อมูลการเดินทางต่างๆเรียบร้อยก็อย่าลืมกรอกก่อนไปนะคะและสุดท้ายก็รอบนี้เราบินกับ Qatar Airways เขาก็จะมีเป็นแบบฟอร์มของสายการบินที่เราจะต้องยื่นให้ทางสายการบินนะคะคู่กับผลตรวจโควิดตอนเช็คอินด้วยก็จะเป็นเอกสาร1 ใบแล้วก็สำหรับขาที่จะกลับมาเมืองไทยนะคะก็จะต้องทำเรื่องเพิ่มเติมนิดนึงโดยเราจะต้องทำcertificate of entry นะคะหรือว่าเรียกสั้นว่า COE โดยให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ coethailand.mfa.go.th นะคะแล้วเขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างจะต้องทำยังไงบ้างก็มันก็จะมี ASQ กับ State Quarantine เนอะก็ตามปกติแล้วมันก็คือ14 วันแต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับมาตรการในช่วงนั้นที่เดินทางด้วยก็แนะนำว่าให้อัปเดตล่วงหน้าก่อนเสมอนะคะว่าบางทีเขาจะมีมาตรการว่าลดวันกักตัวลงก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ตอนนี้หลังจากที่จองที่พักเสร็จแล้วตั๋วเครื่องบินออกแล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปตรวจโควิดกันนะคะเราจะเดินทางได้อีก2 วันแล้วทุกคนเร็วมากเลยคือเป็นทริปที่แบบปุบปับมากจริงนี่คือกระเป๋าใบที่จะเอาไป
เป็นไซส์ใหญ่ที่สุด30 นิ้วนะคะเราชอบกระเป๋ายี่ห้อนี้มากเลยยี่ห้อโลเจลนะคะใบนี้ซื้อมาน่าจะแบบตอนลดราคา10,000มั้งจำไม่ได้อะหรือ 8,000 เนี่ยแหละแต่ว่าแบบเพชรชอบมากเลยเป็นกระเป๋าเดินทางยี่ห้อที่ดีนะคะอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคือเขาจะสามารถขยายได้เพิ่มอีกด้วยแล้วตัวกระเป๋าเขามันแบบมันเป็นพลาสติกที่แบบเหมือนมันพับได้อะคือมันไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักเลยแล้วแบบเราชอบที่มันเป็นฝาเปิดแบบนี้อย่างจุได้แบบโคตรเยอะอะนี่แหละไอเทมที่รอบนี้เราจะไม่ลืมเลยเพราะว่ารอบก่อนเราไป Universal ที่ออร์แลนโดแล้วเราก็ลืมเราจะไม่ลืมแล้วรอบนี้ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ทุกคนเราเป็นแบบกีแฟนของแฮร์รี่เลยนะทริปนี้อ่ะส่วนหนึ่งที่แบบทำให้ตัดสินใจไปเพราะว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เป็นวิสาช็อปที่ใหญ่ที่สุดในโลกกำลังจะเปิดที่นิวยอร์กวันที่3 มิถุนายนนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปให้ดูกันนะคะอยากรู้ว่าปกติเพื่อนๆพับเสื้อผ้าแบบเพชรกันไหมอะคือเพชรอะจะชอบม้วนมันเป็นวงกลมแบบเนี้ยเพชรก็จะเหมือนชอบมีไอ้ถุงแบบเนี้ยแบบแบ่งเป็นเซกชันต่างๆในกระเป๋าเพราะว่าบางทีเราไปเดินทางไปถึงแล้วใช่ไหมเราอะไม่อยากเอาของออกมาจากกระเป๋าทั้งหมดเพราะเราเป็นคนขี้ลืมบางทีพอตอนเก็บจะกลับอะเราก็ชอบลืมวางของไว้ตรงนู้นตรงนี้บ้างชอบของหายเราก็เลยจะแบบชอบแบ่งเซกชันในกระเป๋าเลยก็เลยชอบม้วนเสื้อเป็นกลมๆด้วยเพราะรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยยับเท่ากับเราพับแบบพับธรรมดาเห็นปะอันนี้จะเป็นในส่วนของยาที่เตรียมไปเผื่อนะทุกคนอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าจะไปซื้อที่นู่นก็คือวิตามินซีค่ะคิดว่าก็กินไปเลยวันละ1,000 มิลลิกรัมทุกวันนะคะก็คือเสริมภูมิคุ้มกันให้ตัวเราเองด้วยก็เพราะว่าบางทีถ้าเราไปเที่ยวก็จะมีเหนื่อยบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะไม่สบายได้แต่ว่าไปซื้อที่นั่นดีกว่าราคาไม่แพงเลยและเมื่อเวลาผ่านไปแทนก็เหลือประมาณนี้เห็นแต่นี้ยังไม่เสร็จนะทุกคนพรุ่งนี้จัดต่อจ้าดึกแล้ววันนี้เรามาตรวจโควิดกันค่ะทุกคนเพชรเริ่มมาตรวจที่โรงพยาบาลเมดปาร์คนะคะยังไม่ค่อยตื่นเลยบอกตรงๆก็แอบตื่นเต้นคือแบบพยายามรักษาเนื้อรักษาตัวดีมากก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะนี่ก็เหมือนเป็นแบบสิ่งสุดท้ายที่ต้องทำนะคะก่อนเดินทางออกจากประเทศถ้าสิ่งนี้ผ่านก็คือเจอกันค่ะนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องหันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวได้ที่การเงินสักครู่หนึ่งนะคะเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่เป็นการตรวจโควิดครั้งที่3ของเราแล้วนะคะตอนนี้รู้สึกว่าเอาเหอะอย่าโพสิทีฟก็พอแล้วผลโควิดเราก็ออกแล้วทุกคนหลังจากที่รอให้เราลุ้นมา1 วันน่ะนี่เลยได้ใบมาแล้วจ้าผลนะคะก็คือรอดจ้า negative นะคะนี่ฉะนั้นเราได้ไปต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางแล้วก็แอบตื่นเต้นนี่จะเป็นการออกนอกประเทศครั้งแรกภายในรอบปีกว่าจริงๆเดี๋ยวเรามาสรุปเอกสารกันทีดีกว่าว่าการจะเดินทางไปต่างประเทศในช่วงโควิดตอนนี้เราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะไปทีละอย่างเลยอันนี้บอกก่อนว่าเพชรก็ไปนิวยอร์กนะคะซึ่งแต่ละประเทศแต่ละรัฐแม้แต่ในอเมริกาเองอะกฎมันก็อาจจะไม่เหมือนกันยังไงก็คือศึกษาแล้วก็สอบถามสายการบินก่อนเดินทางด้วยอย่างแรกนะเอกสารที่เพชรเตรียมก็จะเป็นตั๋วเครื่องบินค่ะหรือ e-ticket ขอไล่ไปทีละอย่างรอบนี้เราบินกับ Qatar Airways นะคะสายการบินเขาก็จะต้องมี passenger consent form ให้เราเซ็นแล้วก็ลงรายละเอียดต่างๆว่าเราอะไม่ได้เป็นโควิดนะคะแล้วก็เซ็นชื่อรับทราบต่อมานะคะก็จะเป็นเอกสารของทาง CDC ค่ะเป็น attestation นะคะเขาก็จะมีให้เลือกว่าเราอะไม่ได้เป็นโควิดเราตรวจโควิดมาแล้วก่อนเดินทาง3 วันหรือเราเป็นโควิดและหายแล้วมากกว่า3 เดือนนะคะแล้วก็จะมีเอกสารของทาง CDC นะคะเป็นของทางอเมริกาก็คือเป็น attestation นะคะให้เราเซ็นก่อนที่เดินทางก็จะมีให้เราเลือกว่าเราไปตรวจโควิดด้วยวิธีการ RT-PCR มาแล้ว3 วันก่อนเดินทางและผลเป็นลบหรือเราเป็นโควิดแล้วหายแล้วมากกว่า3 เดือนนะคะถึงจะเดินทางได้เสร็จแล้วก็เซ็นต่อมาก็คือประกันเดินทางรอบนี้ก็เพชรก็ทำประกันเดินทางราคาค่อนข้างสูงหน่อยเผื่อไว้โดยเราต้องเลือกประกันเดินทางที่บริษัทเขาบอกว่า cover คุ้มครองในกรณีถ้าเกิดเราติดโควิดระหว่างการเดินทางด้วยนะคะอันนี้สำคัญมากเลยต่อมาก็จะเป็นผลตรวจโควิดนะคะ
ก็ไปทำไบฟิตทูไฟที่โรงพยาบาลอย่างรอบนี้เราไปทำที่เมนปาร์คราคา 4,500 บาทนะคะเมื่อได้ผลแล้วก็ให้ซีล็อกทำสำเนาไว้อีกชุดหนึ่งด้วยต่อมาก็เป็นเอกสารว่าเราจะกลับมากักตัวนะคะจะ State Quarantine หรือว่าจะ ASQ ถ้าเรามีใบจองก็คือแนะนำให้แนบไปด้วยเลยแต่ถ้าไม่มีเนี่ยจริงๆก็ลองถามสายการบินอีกทีได้เพราะเรื่องนี้จริงๆอาจจะจองตอนใกล้กลับก็ได้นะคะต่อมานะคะก็จะเป็นแพลนต่างๆเกี่ยวกับการเดินทางครั้งนี้ซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่ต้องเตรียมอยู่แล้วทุกครั้งที่เราจะเดินทางนะคะสุดท้ายนะคะก็คือ1วันก่อนเดินทางเราจะต้องเข้าไปกรอกแบบฟอร์มออนไลน์นะคะรอบนี้ไปนิวยอร์กมันก็จะมีเป็นแบบฟอร์มที่สอบถามเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพไฟล์บินที่นั่งต่างๆคือเมื่อเราได้ข้อมูลทุกอย่างมาแล้วก่อนเดินทางก็คือให้เรากรอกข้อมูลได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เพจก็จะมานั่งกรอกอันนี้มาดูอุปกรณ์กล้องทั้งหลายดีกว่าว่าเราจะต้องแบกอะไรไปบ้างนะคะในทริปนี้ตัวแรกนี่เลยอันนี้ได้น้องคนใหม่มาทุกคนรอบนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ Fujifilm X-T4 เลนส์ตัวนี้ก็คือแบบเล็กมากอะทุกคนมันคือเลนส์27นะคะแล้วก็เราพกเลนส์อีกตัวด้วยนี่เป็นเลนส์คู่ใจของเพจเลยนะแบบอยู่มาตั้งแต่ก่อนทำเพจอีกอะต่อมาก็คือกล้องที่ถ่ายอยู่นี่นะคะก็เป็น Sony ZV-1 แล้วก็มีไมโครโฟนติดอยู่ข้างบนมีขาตั้งเราเอา GoPro ไปเผื่อด้วยมีแม็กบุ๊กอุ้ยเอาแม็กไปด้วยนะคะ power bank แบตเตอรี่ SD card อ๋อต้องเอา external hard disk ไปด้วยทุกคนเกือบลืมตายนี่ถ้าไม่อัดคลิปนี่ก็ลืมนะเนี่ยว่าเราจะต้องเอา hard disk ไปด้วยนี่เลยก็นี่น้องฮาร์ดดิสก์อีกตัวหนึ่งนะคะก็อุปกรณ์สำหรับทริปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็พยายามเอาให้มันน้ำหนักเบาที่สุดแล้วก็พกพาง่ายค่ะตอนนี้เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนถ่ายตัวเองอยู่น่าจะใช่พี่มิ้นแน่ๆเดือนนะคะครั้งนี้ขอบคุณสิฉันขอ เดี๋ยวตอนนี้เราไปเช็คอินกันนะทุกคนคือคนมันดูไม่เยอะมากแต่เขาบอกว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานเราก็เลยต้องรีบมาก่อนนะคะตอนนี้ค่ะขอบคุณค่ะนี่ได้พาสปอร์ตแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันงงฝากเพจด้วยนะทุกคนฝากเพจด้วยนะบอกว่าจะไปด้วยน้องคนนี้เป็นใครครับน้องคนนี้คือคนที่หลอกเรามาสบายใจไหมเดี๋ยวจะทิ้งเพจไว้ให้3คนนี้ดูแลก็เชื่อใจตอบต้องตอบดีไว้ก่อนโอเคบายบายดีกว่าบ๊ายบายเข้าเกตได้แล้วบ๊ายบายบ๊ายบายแบบไกลๆไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องใช่นะมีวางแผนจะพาไปเที่ยวแบบเขาอยากรู้ The Most Haunted Hotel แล้วในทริปก็คือแบบว่าพาไปทัวร์เฉยแต่จริงๆจะพาไปค้างเลยอะไรโรงแรมผีสิงโดนแน่บายโชคดีตอนนี้เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าสนามบินคนน้อยมากเลยเป็นการมาที่เงียบเหงามากมีเงินมาเท่าไหร่อ่ะเงินเนาะเผื่อเป้าได้แลกเงินมาปะเนี่ยนิดเดียวมีแคชนิดเดียวเหมือนกันนะเอาแล้ว เราต้องรอดเว้ยไม่งั้นกดได้ขอตังค์ให้เธอเพชรขอบคุณค่ะนะคะตื่นเต้นร้องไห้ไปแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้ก็อยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะก็เราบินไฟกลางคืนนี่เลยเขาก็มีชุดนอนให้เราเปลี่ยนด้วยตอนแรกนึกว่าจะเปลี่ยนชุดกับของตัวเองเตรียมมาเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดนอนกันเปลี่ยนชุดมาแล้วทุกคนชุดก็คือแบบเป็นผ้านุ่มๆนะคะสีโทนแบบว่าเทาๆอย่างเงี้ยสบายๆมากเลยมาดูของตรงบริเวณนี้ดีกว่านะคะก็คือตรงข้างหน้าเพจเนี่ยก็จะเป็นทีวีจอใหญ่เลยโดยที่บนไฟล์เนี้ยถ้าเรานั่งบิสเนสอ่ะก็จะมี Wi-Fi ให้ใช้ได้ด้วยนะคะแต่ว่า Wi-Fi จะใช้ได้ตอนที่เราเทคออฟไปแล้วก็จะบอกว่าระบบการหมุนเวียนอากาศภายในเครื่องก็คือจะเป็น HEPA filter นะคะเรียกได้ว่ากรองอากาศได้ถึง 90% กว่าเลยเมนูอาหารของไฟล์นี้นะคะก็จะพิเศษหน่อยถ้าเป็นไฟล์ที่บินจากกรุงเทพโดฮาก็จะมีเมนูอาหารโดยเชฟเอียนกิตติชัยนะคะ
โดยที่เราก็จะเลือกเป็นอาหารอะลาคาร์ทนะคะโดยที่จะมีทั้งดินเนอร์แล้วก็เป็นไลน์ออปชันด้วยเราสามารถบอกเขาได้เลยว่าเราอยากจะทานตอนไหนมาดู amenity kit ของไฟล์นี้กันดีกว่านี่นะคะก็จะมีเป็นกระเป๋าใบนี้แล้วก็นี่เลยเขียนว่า travel with confidence นะคะเป็น protection kit นี่ก็จะมีหน้ากากอนามัยนะคะสิ่งนี้คืออะไรเราจะแกะให้ดูถุงมือเจลแอลกอฮอล์มาดูในกระเป๋าใบนี้กันว่ามีอะไรบ้างก็จะมีนี่เลยนะคุยดีมากเลยอ่ะมีมอยเจอไรเซอร์ให้มีลิปบาล์มเฟเชียลมิสต์นะคะอันนี้ถุงเท้าแล้วก็ผ้าปิดตาให้ด้วยเดี๋ยวเทคออฟเสร็จเราก็จะมากินข้าวกันตอนนี้เริ่มหิวแล้วต้องกินก่อนนอนได้อาหารมาแล้วทุกคนก็อันนี้เป็นอันแรกนะคะจะเรียกว่ากริลโอเบอร์จีนสลัดชิมดีกว่าอร่อยกุ้งก็คือตัวเป้งๆเลยเนี่ยนี่ตอนนี้เป็นเวลา3:00ก็ยังเหลืออาหารอีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่ได้กินก็คือ Line Option นะคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเขาก็เลยถามเราว่ายังอยากจะกินไหมอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบโอเคขึ้นมาแล้วฉันต้องชิมให้ครบทุกเมนูของเชฟเอียนก็จัดมาค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นตอน3:00จ้าตอนนี้เราถึงสนามบินฮามัด International Airport เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็คือตอนนี้อยู่ที่ประเทศกาตาร์นะคะเมืองโดฮาเป็นสนามบินที่แบบค่อนข้างใหญ่แล้วก็ทันสมัยมากเดี๋ยวจะแทนบรรยากาศให้ดูแต่ว่าตอนนี้ต้องรีบไปขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวตกเครื่องตอนนี้นะคะเราขึ้นเครื่องมาแล้วเดี๋ยวเราจะต่อเครื่องจากโดฮาไป JFK นะคะข้อพิเศษของไฟล์นี้นะคะเราจะได้นั่งที่เป็นเรียกว่า Q Suite นะคะโดยที่เขาก็คือเหมือนจะกลายเป็นข้อใครข้อมันเลยมันก็เหมือน First Class ย่อมๆไปในตัวเลยนี่เราก็จะเข้ามาในห้องของเราเองนะคะตรงนี้ก็คือเปิดปิดได้ตามใจชอบเลยกว้างมากตรงนี้จริงๆคือมันก็จะมีเหมือนปานที่กั้นไว้แต่ว่าพอเรามาด้วยกันเขาก็เลยเอาลงเราก็จะได้นอนด้วยกันแล้วก็กินข้าวด้วยกันนะคะโหสวีทป่ะสวีท ส ป่ะ วีทมาก สวีทป่ะสวีทป่ะแฟนทิปนี่นะคะตรงนี้ก็คือแบบถ้ามาเป็นแฟมิลี่4 คนเนอะก็คือสามารถแบบนั่งจอยด้วยกันได้เลยจอก็คือของใครของมันเลยทุกคนแล้วเขาก็มีนี่เป็น amenity นะคะก็เหมือนไฟล์เมื่อกี้14 ชั่วโมงต่อจากนี้เราจะถึงนิวยอร์กกันค่ะที่นั่งแบบ Q Suite อันนี้นะคะที่เพชรกำลังนั่งอยู่เขาก็ได้รับรางวัล World Best Business Class นะคะก็เป็น Business Class ที่ดีที่สุดเลยมันก็ดีจริงๆอะทุกคนคือแบบมันกว้างมากแบบมันเหมือนเป็น First Class ขนาดย่อมๆเลยอะแบบประทับใจคือกว้างจริงๆตอนนี้คือเรากำลังรออาหารอยู่นะคะโดยที่ไฟล์เนี้ยก็จะเป็น Dine on Demand คือเราสามารถสั่งเมื่อไหร่ก็ได้อยากจะทานตอนไหนก็ได้สั่งกี่อย่างก็ได้ก็คือแบบเหมือนเป็นบุฟเฟ่เลยอะเมนูก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะคะจะมีเป็นเมนูที่เป็นอะลาคาร์ทแล้วก็เป็นเมนูเบรคฟาสต์ตอนนี้เพชรสั่งไปแล้วเดี๋ยวรอดูว่ามีอะไรกันตอนนี้หน้าก็จะแบบง่วงหน่อยๆจะบอกว่าเบาะเขาเป็นเก้าอี้นวดได้ด้วยแบบดีมากนี่มันคือแบบเป็น14 ชั่วโมงของการเดินทางที่น่าจะสบายที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยนั่งเครื่องบินมาเลยทุกคนอาหารมาเสิร์ฟแล้วทุกคนอันนี้เป็นอาหารจานแรกที่เราสั่งมานะคะก็เป็นวูดสโมกซอสทาท่าก็จะเป็นเหมือนปลาแมคเคอเรลนะคะที่เป็นฟิลเล่แล้วก็เสิร์ฟกับแตงโมเดี๋ยวรีบกินแล้วก็รีบนอนกันดีกว่านี่ทุกคนก็คือนี่นะคะ lobster tail ปลาเนื้อหวานมากอ่ะกินกับข้าวคือเข้ากันเลยแล้วก็ในไฟล์นะคะเขาก็จะมีนี่ Wi-Fi ให้เราเล่นฟรีได้60 นาทีด้วยก็คือสามารถต่อได้เลย
ตอนนี้เหลือเวลาอีก 12 ชั่วโมงจะถึง JFK นะคะ เดี๋ยวก็ขอตัวไปนอนก่อนแล้วเจอกัน นี่ก็เป็นแบบที่นอนคือแบบเหยียดได้สุดคือเหมือนนอนเตียงปกติเลยนี่ก็คือเหมือนเอาจริงๆเหมือนนอนห้องในโรงแรมเลยอะเตียงนุ่มมากมีหมอนประจำตัวแล้วก็ผ้าห่มนุ่มๆด้วยค่ะแบบโอ้ยสบายมากเดี๋ยวอาจจะนอนดูหนังอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็หลับยาวๆเลยค่ะ ไว้เจอกันค่ะเตียงคู่เตียงคู่สวีทปะสวีทสุดได้ดิได้หลังจากกินอาหารเช้านะคะ อีกประมาณ1 ชั่วโมงเราก็จะแลนดิ้งถึง JFK แล้วก็บอกว่านอนหลับสบายมากอากาศดีสุดๆถ้าใครได้นั่ง Business ค่ะที่เป็น Q Suite จากที่เพชรนั่งมารอบเนี่ยเขาจะใช้ตัวกรองอากาศแบบ HEPA filter ซึ่งเขาเคลมว่าจะสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.97% เลยคืออากาศสะอาดกว่าข้างนอกอีกคือเพชรรู้สึกหายใจง่ายมากแล้วก็แบบหายใจได้เต็มปอดสุดๆเลยแล้วที่นั่งหรือว่าอุปกรณ์ทั้งในเครื่องทุกอย่างนะคะก็คือเขาจะฆ่าเชื้อด้วยรังสี UV ก่อนที่เราจะเข้ามาเรียกได้เลยว่าปลอดภัยมั่นใจแน่นอนค่ะใกล้ถึงแล้วตอนนี้21 นาที21 นาทีแล้วตื่นเต้นคิดแต่เรื่องกินใช่ก็เดี๋ยวจะเป็นการผจญภัยของพวกเราในนิวยอร์กนะคะนานแค่ไหนเดี๋ยวว่ากัน ตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วบ้านน่าอยู่มากเลยค่ะเราอยู่กันแถวบรุกลินก็เดี๋ยวต่อจากนี้จะขอออกไปหาซื้อซิมซื้อของเข้ามาในบ้านกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยแพลนเที่ยวกันนั่งเครื่องมาแบบอย่างยาวนานยังไม่ได้พักเลยบ๊ายบายจะไปกินเสี่ยวหลงเปานะคะเราอยู่กันที่โซโหหรือว่าไชน่าทาวน์เราต้องกินอีกคำเลยอะยังไม่แบ่งใครกินทุกคนต้องกินมันก็จะมันแล้วมันก็จะดีเป็นฉากที่แบบต้องมาใครมานิวยอร์กคือต้องมานะนุ่มรองเท้าที่นุ่มสบายที่สุดในโลกวันนี้จะโดนไหมเดี๋ยวมาดูกันนะคะ